สวัสดีครับเพื่อนๆคาเฟ่ไลออน HD ทุกท่านนะครับ วันนี้เราพามาดูดวงอาทิตย์นะครับที่อำเภอพนมดงรักนะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้มันจะเมฆอึมครึมไปทั่วท้องฟ้านะครับก็จะขึ้นอันนี้ทิศตะวันออกนะครับถ้าเราวัดออกมาก็คือเนี่ยตรงเสาต้นนี้เลยครับตั้งที่เสาต้นนี้เลยทิศตะวันออกนะครับก็จะเฉียงขึ้นมาทางเหนือประมาณ45องศานะฮะตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะครับยังไม่คล้อยกลับเลยครับนี่ทิศเหนือนะครับอยู่ทางนี้นะครับทางเหนืออยู่ทิศนี้นะครับเหนือดวงอาทิตย์ทิศตะวันออกนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้เลยส่วนทิศทางลงที่ผมวัดเมื่อวานนะครับเมื่อวานทิศทางลงอยู่ประมาณเฉียงขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือขึ้นไปประมาณสัก20องศานะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับโดยประมาณจากเข็มทิศที่ตั้งไว้กับมือถือนะครับนี่คือดวงอาทิตย์อยู่จังหวะตอนนี้นะครับก็ประมาณนี้เมฆอึมครึมอย่างนี้แต่ฝนไม่ตกนะครับก็นิดหน่อยนะครับดูจากพื้นถนนก็อันนี้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานอันนี้ไม่มีฝนนะครับแล้วก็คุยตอนนี้เป็นยังไงบ้างโลกเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เป็นยังไงบ้างจากข่าวสารที่ได้รับรู้มานะครับก็เกี่ยวกับที่คำพูดว่าโซล่าวินหรือพายุลมสุริยะนะครับที่จะเข้ามากระทบกับโลกแล้วส่วนสนามแม่เหล็กโลกเป็นยังไงนะครับที่รับรู้ข่าวสารมาก็สนามแม่เหล็กโลกตอนนี้ช่วงหัวที่เข้ากับที่ชนกับทางดวงอาทิตย์นะครับที่ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์เนี่ยครับอยู่ที่ฝั่งประจันหน้ากับดวงอาทิตย์นี่ส่วนหัวทางตอนเหนือนะครับจะโดนเหมือนว่าจะบุกนะครับก็ตามการคาดการณ์ของแต่ละท่านออกมาก็จะบอกว่าลมสุริยะจะมาถึงวันที่อะไร8 9 10หรือวันที่5 4 5นะครับ4 5ที่จะพายุลมสุริยะตัวนี้จะมาถึงฉะนั้นเหตุการณ์ที่จะเกิดถ้าโดยส่วนตัวของผมจะมองเรื่องเปลือกโลกมากกว่านะครับเปลือกโลกในโซนของทวีปอเมริกาเหนือกับทวีปแปซิฟิกนะครับแผ่นแปซิฟิกกับแผ่นอเมริกาเหนือนะครับถ้ามันขบกันนะครับบริเวณนั้นจะมีภูเขาไฟเยลโลสโตนอยู่นะครับถ้าแผ่นเปลือกโลกทางแปซิฟิกไปขบอยู่ใต้นะครับถ้ามันมาชนกันแล้วไปขบอยู่ใต้ชั้นของอเมริกาเหนือก็จะดันตัวนะครับถ้ามีพลังงานเข้ามาเนี่ยจากนอกโลกก็อาจจะมีเปลือกโลกอาจจะเคลื่อนตัวอิสระอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นถ้าเปลือกโลกแปซิฟิกนะครับเปลือกโลกฝั่งแปซิฟิกเนี่ยดันตัวเปลือกโลกอเมริกาเหนือก็ตรงนั้นมันจะมีภูเขาไฟชื่อว่าเยลโลสโตนนะครับภูเขาไฟที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็จะดันตัวฉะนั้นแมกมาที่อยู่ใต้นะครับแมกมาที่อยู่ใต้เยลโลสโตนก็จะมีโอกาสที่จะดันตัวพุ่งออกสู่ภายนอกบรรยากาศภายนอกได้นะครับตรงนี้อันตรายมากฉะนั้นในการพุ่งตัวของเขาเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นก็จะก็จะมีเขม่านะครับมีเขม่าพุ่งไปอาจจะสูงไปประมาณสัก10 กิโลอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะสูงเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกของเราก็จะหมุนตลอดฉะนั้นมันจะครอบคลุมไปด้วยเขม่าของภูเขาไฟแล้วก็โลกก็จะเคลื่อนตัวหมุนไปก็จะทำให้ชั้นบรรยากาศนะครับมีแต่เขม่านะครับฝุ่นของภูเขาไฟนะครับเต็มไปหมดเพราะเขาใหญ่มากใหญ่จริงๆเยลโลสโตนเขาจะใหญ่จริงๆนะครับก็ตรงนี้ก็อาจจะมีผลกระทบต่อโลกมากนะครับอันดับหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเปลือกโลกนะครับอันดับ2ก็คือถ้าพลังงานเข้ามาสะสมในตัวแกนโลกก็คือพวกตัวแมกมาเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่จะส่งพลังงานอันดับแรกที่ผมคุยมาก็คือว่ามันอาจจะทำให้เปลือกโลก
เคลื่อนตัวอิสระนะครับอย่างเช่นของประเทศเราของประเทศไทยก็จะเป็นเปลือกโลกแผ่นเปลือกโลกของยูเรเซียนะครับส่วนใหญ่นะฮะกับเปลือกโลกอินเดียกับออสเตรเลียนะครับเขาเรียกอย่างนั้นเปลือกโลกฉะนั้นถ้ามีการเคลื่อนตัวแล้วโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวนี้สูงนะครับคือพลังงานเข้าสะสมภายใต้มากเขาก็จะเขาเรียกอะไรนะก็จะขยายตัวแปลงทำให้ตัวเขามีพลังงานเยอะมากก็จะขยายตัวพลังงานออกในรูปแบบต่างๆก็ไม่งั้นก็ออกทางภูเขาไฟนะครับถ้าออกปล่องภูเขาไฟก็ถือว่าเป็นการคลายตัวแปลงคลายตัวของพลังงานที่อีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือคลายตัวในรูปแบบของแผ่นดินไหวนะครับนั้นตรงนี้ต้องระวังอาจจะมีภูเขาไฟอยู่ดีๆก็อาจจะดันเปลือกโลกขึ้นมาอีกก็ได้นะครับระหว่างรอยต่อนะครับรอยต่อของเปลือกโลกของฟิลิปปินส์นะครับซึ่งเปลือกโลกฟิลิปปินส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับบริเวณเปลือกโลกฟิลิปปินส์จะคิดอยู่กับแปซิฟิกนะครับกับยูเรเซียนะครับแปซิฟิกยูเรเซียแล้วก็ฟิลิปปินส์เปลือกโลกของฟิลิปปินส์นะครับก็ข้อมูลก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ารับชมคลิปครับขอบคุณครับ